สวัสดีค่ะวิดีโอสอนทำแหวนค่ะวิดีโอนี้เดี๋ยวจะใช้สีโทนเขียวแดงนะคะอย่างในรูปที่เห็นทางขวามือมันจะดูดอกใหญ่กว่าเพราะว่าใช้6มิลนะคะส่วนฝั่งซ้ายคือใช้4มิลค่ะดอกก็เลยดูเล็กกว่านะคะแล้วแต่เราชอบเลยนะคะอยากจะทำดอกเล็กดอกใหญ่นะคะถ้าใช้เม็ดใหญ่ดอกก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้จะทำเป็นโทนเขียวแดงนะคะเราจะตกแต่งสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะถ้าใช้6มิลดอกก็จะออกมาใหญ่นิดนึงนะคะแต่ถ้าใครชอบดอกเล็กๆก็ใช้4มิลทำนะคะเดี๋ยววิดีโอนี้จะสอนทำใช้4มิลค่ะสีเขียวสีแดงสีละ6เม็ดนะคะใน1วงนี้ใช้แค่12เม็ดค่ะลูกปัด2มิลนะคะเอ็นใช้เบอร์25ก็ได้30ก็ได้ค่ะตัดเอ็นมา1เส้นนะคะสัก100เซนเริ่มต้นให้เรา100เม็ดเล็กลงไปก่อนค่ะ100เม็ดเล็ก2มิลลงมาทั้งหมด6เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดบนสุดลงมานะคะมันจะออกมาเป็นวงกลม6ค่ะแบบนี้นะต่อไปใส่เม็ดตามนี้เลยนะคะใส่ใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะใส่สลับกันนะใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วก็สวนเม็ดใหญ่ทางซ้ายลงมาค่ะต่อไปเส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดจะเป็นเม็ดสีทองเล็กๆอยู่ติดกับสีแดงเลยค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายใส่ตามนี้เลยนะคะเล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะสวนลงมาเลยค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาเราจะต้องร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งนะคะจะเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ติดกับเม็ดสีแดงนะคะต่อไปซ้ายใส่เม็ดลงมาเหมือนเดิมค่ะเล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะสลับกันแล้วก็สวนลงมาและขวาก็จะต้องร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งที่สวนลงมาวิธีทำมีแค่นี้นะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมเลยค่ะขวาร้อยสอดเอ็นเม็ดสีทองไปนะคะ1เม็ดค่ะซ้ายก็ใส่เม็ดลงมานะคะเล็กใหญ่เล็กใหญ่สวนเม็ดใหญ่ค่ะใส่ตำแหน่งเม็ดสีเม็ดให้ตรงนะสวนลงมาตรงนี้เราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะก็คือเม็ดเล็กสีทอง1และเม็ดสีแดง1นะคะเพราะว่าวงกลมมาบรรจบกันตรงนี้เราจะร้อยสอดเอ็น2นะจากนั้นใส่เม็ดทางซ้ายใส่เล็กใหญ่เล็กค่ะใส่แค่นี้นะคะสวนเม็ดเล็กลงมาค่ะก็จะได้ดอกไม้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีทองไปค่ะแล้วก็ใส่เม็ดขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ทางซ้ายสวนลงมาเลยนะคะเราจะขึ้นห่วงแหวนนะทำเหมือนเดิมค่ะขวาใส่1เม็ดซ้ายใส่2เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมาค่ะ
ขึ้นห่วงแหวนตรงนี้เป็นลายง่ายๆเลยค่ะเป็นสี่เรียงกันขึ้นไปนะคะวิธีทำทุกสเต็ปทำเหมือนกันเลยค่ะร้อยขึ้นมาเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะอย่าลืมวัดข้อนิ้วเราก่อนนะเมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วให้เราใส่แค่1 เม็ดข้างละ1 เม็ดนะคะแล้วก็ร้อยเชื่อมกับ2 เม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยเชื่อมเม็ดสีทอง2 เม็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะร้อยเชื่อมขึ้นมาแล้วก็จับมัดเลยค่ะตรงนี้มัดให้แน่นๆเลยนะคะมัดเสร็จแล้วเอ็นอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะเราจะร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะเอ็นทั้ง2 เส้นร้อยเก็บเอ็นค่ะทำทีละเส้นก่อนนะร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดเลยนะคะการร้อยสอดเอ็นขึ้นมาแบบนี้มันจะทำให้ลายแน่นขึ้นและสวยขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่หลุดง่ายด้วยนะคะตรงนี้เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยเก็บเอ็นซิกแซกไปทางไหนก็ได้นะคะร้อยไปสัก 4-5 ครั้งแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะได้แล้วค่ะแหวนสวยๆทำไม่ยากนะคะเป็นลายดอกไม้ด้านในสีแดงก็จะเป็น6 เม็ดค่ะสีเขียวล้อมรอบด้านนอกก็เป็น6นะคะฝั่งขวาคือใช้6 มิลก็เลยจะดูดอกใหญ่ขึ้นมานะคะวิธีทำเหมือนกันค่ะข้อแตกต่างมีแค่ตรงวงกลมสีเขียวนี่ค่ะสีทองมันจะใส่3 เม็ดนะคะเพราะว่าดอกใหญ่กว่าตรงช่องว่างตรงนั้นก็เลยต้องใส่ลงไป3นะคะถ้าชอบดอกเล็กๆเราก็ใช้แค่4 มิลถ้าอยากได้ดอกใหญ่ๆเด่นๆแบบนี้ก็6 มิลเลยค่ะคลิปนี้จบแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ